สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพีคคิทเช่นค่ะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำไก่ต้มน้ำปลาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้เสิร์ฟคู่กันค่ะวันนี้เราจะใช้ชิ้นส่วนน่องติดสะโพกนะคะแล้วก็ปีกไก่อันนี้ขาไก่ค่ะรวมๆกันก็5โลนะคะล้างด้วยน้ำเกลือค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยผสมน้ำแล้วก็ล้างน้ำทิ้งอีก2-3น้ำค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่จะนำไปทำขายนะคะแนะนำให้ใส่เครื่องในลงไปต้มขายด้วยค่ะเพราะเครื่องในก็เป็นชิ้นส่วนที่ขายดีนะคะในส่วนของสมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปต้มนะคะก็จะมีข่าตะไคร้รากผักชีกระเทียมและใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปตามปริมาณประมาณนี้เลยนะคะวันนี้เราใช้ไก่รวมชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะน้ำหนัก5กิโลใส่น้ำลงไป5ลิตรค่ะแล้วตามด้วยเครื่องสมุนไพรสูตรนี้เราจะไม่ได้ใส่เกลือนะคะเพราะว่าน้ำปลามีความเค็มอยู่แล้วค่ะและในส่วนของเครื่องปรุงนะคะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป150กรัมค่ะตามด้วยน้ำปลาทิพรสใส่ลงไป300มิลลิลิตรค่ะซีอิ๊วขาว150มิลลิลิตรผงปรุงรสสำหรับผงปรุงรสอันนี้เราจะใช้รสดีรสไก่นะคะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะใส่ซีอิ๊วดำลงไป3ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มสีสันค่ะหลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วยค่ะช่วงแรกเราจะใช้ไฟแรงต้มให้น้ำเดือดก่อนที่จะนำไก่ลงต้มนะคะเราจะใช้เวลาในการต้มทั้งหมด40นาทีค่ะใช้กระบวยกดชิ้นส่วนของเนื้อไก่ให้จมน้ำต้มด้วยนะคะจะได้สุกทั่วกันค่ะหลังจากที่เรานำไก่ลงแล้วนะคะเราก็ปรับไฟกลางค่อนเบาค่ะหลังจากที่ต้มไป20นาทีแล้วนะคะเราจะมาใส่เครื่องในตอนนี้ค่ะเราจะไม่ใส่ตั้งแต่แรกต้มนานเกินไปมันจะทำให้เครื่องในแข็งกระด้างแล้วก็ดำด้วยค่ะตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่นุ่มเปื่อยค่ะเดี๋ยวเราใส่เครื่องในลงไปแล้วเราจะต้มต่ออีก20นาทีนะคะรวมทั้งหมดก็คือ40นาทีทุกอย่างก็จะสุกนุ่มกำลังดีค่ะหลังจากที่เราใส่เครื่องในลงไปแล้วมันก็จะมีเศษเลือดฟองแล้วก็น้ำมันลอยขึ้นมาอย่าลืมตักทิ้งด้วยนะคะในส่วนของฟองเนี่ยมันจะทำให้น้ำขุ่นค่ะถ้าเราไม่ตักออกแล้วก็ทำให้ดูไม่น่ากินด้วยค่ะระหว่างที่เราต้มไก่อยู่นะคะเราก็หันไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับเสิร์ฟคู่กับไก่ต้มน้ำปลากันค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้สามารถเสิร์ฟได้กับทุกเมนูเลยนะคะสามารถนำไปทำยำต่างๆได้ด้วยค่ะเราจะใส่กระเทียมจีนลงไปนะคะ100กรัมค่ะตามด้วยพริกจินดาสีแดงกับสีเขียว150กรัมผักชีสัก3-4ต้นนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ120กรัมค่ะน้ำกระเทียมดอง150มิลลิลิตรน้ำมะนาว250มิลลิลิตรตามด้วยเกลือ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ปั่นทุกอย่างรวมกันเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าใครจะทำเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มในอัตราส่วนของส่วนผสมคูณสูตรไปได้เลยนะคะไก่ที่เราต้มไว้ได้เวลาแล้วค่ะ40นาทีก็เปื่อยนุ่มดีนะคะหรือถ้าเพื่อนๆจะชอบแบบเปื่อยยุ่ยเลยก็สามารถทิ้งได้เป็นชั่วโมงเลยค่ะเมื่อเนื้อไก่สุกดีเราก็จะเห็นเนื้อมันร่นออกจากกระดูกแบบนี้ค่ะถ้าใครจะนำไปทำขายก็คำนวณต้นทุนให้ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ไก่ราคาขึ้นค่ะแต่รับรองว่าขายได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเรานำชิ้นส่วนแบบนี้มาทำขายเพราะร้านอื่นเขาจะขายยกตัวครึ่งตัวราคามันก็จะสูงหน่อยสำหรับคนทั่วไปที่ซื้อแบบราคาไม่แพงก็สามารถซื้อเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ได้ค่ะเวลาขายเราก็จะตักน้ำซุปให้ลูกค้าด้วยพร้อมกับน้ำจิ้มเสิร์ฟคู่กันไปเลยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ